ปรดระวังจระเข้เดี๋ยวจะพามาชมครับในป่าบัวนี่ครับเจอแล้วครับ1 ตัวก็โตพอสมควรนะครับเขาจะแอบนิ่งอยู่นะครับนี่ครับเดี๋ยวลองไปชมใกล้ๆนะครับเห็นหางนะครับก็จะพรางตัวนั่งไงไปแล้ว